ฝันว่าไปหล่อพระพุทธรูปตำราโบราณว่าไว้ว่าเป็นฝันมงคลอย่างสูงสื่อถึงการสะสมบุญใหญ่การได้ทำความดีที่จะส่งผลระยะยาวคุณอาจได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวการงานหรือการปลดหนี้กรรมหากในฝันคุณได้หลอกพระจนเสร็จแปลว่าโชคจะมาแบบชัดเจนและมั่นคงและเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันนี้คือ19 29 59คืนนี้ขอให้ฝันดีและขอให้ได้โชคใหญ่